วัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับรายการสั่งใจสุดยอดนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ลพบุรีครับอยู่จังหวัดลพบุรีครับตอนนี้ตัวดำนิดนึงนะตากแดดมาทั้งวันเลยฮะ3-4 วันติดแล้วนะครับจากที่ชัยนาทแล้วก็วันนี้ก็คือที่ลพบุรีนะฮะวันนี้เรามากินข้าวกลางวันกันครับที่ร้านชื่อว่ามิสเตอร์สเต็กนะครับแล้วก็ร้านอะไรเอ่ยล้วนนะลูกชิ้นล้วนๆนะครับซึ่งเป็นร้านเดียวกันนะครับนี่เขาบอกว่าที่เด็ดเลยนะครับอยู่ที่นี่ครับลูกชิ้นเนื้อฮะแต่คือพวกเรากินกันไปหมดแล้วเดี๋ยวที่แค่นี้ครับผมจะลองชิมนะฮะว่าอร่อยจริงว่าอร่อยครับเขาไม่มีแป้งเลยเป็นเนื้อล้วนๆจริงนะครับแล้วก็จะมีพวกสเต็กด้วยนะครับพวกอาหารสเต็กสปาเกตตี้นะครับมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับแล้วแต่เลยก็เมื่อกี้เข้ามาคนเยอะมากเลยนะครับแสดงว่าจี้ต้องอร่อยจริงๆนะครับแต่ลูกชิ้นอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยปะอร่อยค่ะเดี๋ยวอร่อยนะครับนี่เรามีสมาชิกมาเยอะนะครับผมจะลองชิมดูที่ผมสั่งเนี่ยผมสั่งเป็นลิปอายนะครับเป็นลิปอายโคขุนนะครับว่าอร่อยไหมลองชิมแน่นอนเลยครับเหนียวมีเดียมแรครับมีเดียมแรที่สั่งเนี่ยนะครับตรงพริกไทยดำอร่อยเนื้อนุ่มมากเลยครับเนื้อนุ่มมากเลยนะครับถ้าเรามารับประทานกันได้นะครับร้านอยู่ถ้าเรามาจากวงเวียนพระนารายณ์นะครับเราตรงมาทางโรงพยาบาลทางเขาเรียกอะไรนะถนนลาย3ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะตรงมาครับแล้วจะเจอแยกหนึ่งครับที่เรียกว่าสี่แยกเอราวัณครับเราเลี้ยวขวาทางเอราวัณนะครับตรงมานิดนึงนะครับร้านอยู่ทางขวามือครับร้านจะติดกันเลยนะครับชื่อร้านมิสเตอร์สเต็กแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวล้วนนะครับสาขา3นะครับสาขา1ก็มีนะอยู่ตรงขนส่งบกสครับตรงบกสนะครับก็ไปได้เหมือนกันนี่ฮะอันนี้ครับอันนี้คือแฮมสเต็กนะครับนะฮะเราก็จะชิมเหมือนเดิมฮะอันนี้เป็นของตากล้องนะครับเราขโมยของตากล้องนะฮะตั้งใจมากนะเนี่ยนี่เรานี่ขโมยนิดนึงแหมเราก็ไม่ได้แบบขโมยเยอะนะครับอันนี้แฮมสเต็กอร่อยครับอร่อยตัวแฮมไม่เค็มเลยอร่อยดีครับแล้วก็มีสเต็กอีกเยอะแยะครับลองมาดูครับลองรับทานกันดูอร่อยนะฮะฝากร้านนี้ไปถึงร้านเลยถ้าใครมาลพบุรีนะครับหรือคนที่อยู่ลพบุรีนะครับมาร้านนี้ครับอร่อยจริงๆนะฮะร้านปิดกี่โมงครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเปิด10 โมงเช้าค่ะร้านเปิด10 โมงปิดที่ประมาณ3 ทุ่มปิด3 ทุ่มนะครับครับ10 โมงถึง3 ทุ่มก็มารับทานกันได้นะครับที่ร้านนี้โอเคครับผมขอไปรับทานแล้วผมหิวแล้วโอเคครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณที่ติดตาม